ปลาร้าถาดแบบแซ่บๆนัวๆแบบเห็นแล้วแบบน้ำลายไหลกันเลยจ้าโอเคอ่ะบุ๋มตำเลยจ้าบุ๋มเราตำไม่ได้เธอต้องอะไรนะต้องปรุงให้เรา โอเคยังหมูยอดโอเคใส่อะไรอีกของเด้งของเด้งซอสเด้งของนมไม่มีอันนี้ไม่มีแล้ว เราใส่มะละกอลงไปนิดนึงพริกเขาก็จะไม่กระเด็นเวลาเราตำเราจะแบบตำแบบเฮ้ยใส่ใจอะไรเงี้ยตำเข้าไปแซ่บผักอยู่แล้วเนี่ยง่ายกว่ามันจะดูแบบปลาร้านัวๆมะนาวปลาร้าจะอยู่ตรงนี้บักนาวบักเขือเด้อ smell very good ผมเลยเด้อ เริ่มแรกใส่อะไรก่อนนะเพียวเราก็ลืมไปละ ใส่น้ำตาลไปแล้วนะ ตำให้สามีทานนะจ๊ะที่ใส่บักนาวไปได้อายใช่จะหอมเปลือกมะนาวเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วมันจะขมทานกันเลยที่รักจะสิ่งเข้าไปอยู่ในตัวป้าใช่ไหม ใครเป็นป้าโอ้เนี่ยเยอะกว่า มาที่รักมา ดาวเวทก่อนเทสติ้งไอเวลี่เซนติปูเราก็เอามาลวกก่อนนะจ๊ะมันแบบปลาร้านัวๆไงแซ่บหลายไออะไรนะเด้งนี่ไอฉันเด้งเด้งเข้าได้เป็นไงบ้างขอชิมอร่อยจ้าแซ่บหลายโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวมาตักใส่ถาดมันแซ่บเหมือนกันไปกินส้มตำปลาแซ่บนัวๆกันเด้อค่ะเด้อไป very beautiful ใหญ่พอกันไหมอ่ะ ไม่สู้ ไม่ซื้อนะว้า นี่ใครอยากกิน ส้มตำถาดนะจ๊ะ If you want to eat the ส้มตำ very very good you come in here very good and beautiful chef โอ้ยแซ่บหลายเราจะมาทำข้าวผัดกุ้งกันนะจ๊ะแบบว่าเป็นซิกเนเจอร์ของที่ร้านเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ใครๆก็ชอบกินข้าวผัดของบ่อกุ้งจ้าแล้วก็น้ำตาลนะเรียบร้อยจ้ามา สูตรพี่แอลคนสวยนะจ๊ะอันนี้กุ้งจ้าลายแล้วโอ้โหหายจ้าอาจารย์สวยๆไว้ที่โอเคโป๊ะเลยเรียบร้อยค่ะ
Okay, now time for eating and we have to join with the boom to eat tonight and I am very excited because everything look delicious and the shape is very beautiful. Okay ค่ะ ค่ะ มากินกัน Okay นี่ I want to eat ส้มตำว้าว Okay want to eat with the noodle เส้นหมี่ น่ากินมากค่ะ โอเคอันนี้นะคะ อันนี้กุ้งซอสมะขามนี่จ้า เอามาดิเอามาดิ อร่อยมากสดมาก อร่อยไหมตัวเอง อร่อยมาก สมกับที่โดนกุ้งหยิบไหม อร่อยมาก อร่อยไหมคะ แซ่บ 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 อีห ทีเดียว จ้า ยัมมี อร่อยอืมโอ้ สิว้าว ถ้วย ดูมัน ถ้วยเล็กๆ ใส่ต้มยำกุ้ง กับที่ตักให้ที่ไหน eat with the spicy sauce ดูโหซอส is very very delicious อร่อยมากซอส if you come in here you have to order the barbecue corn เอ้ย barbecue slim นี่นิดไหน very good เยอะนะ นี่ค่ะ บุ๋มจ๋า ต้มยำกุ้งจ้า ลองชิมน้ำดูอร่อยมาก ต้มยำกุ้ง กุ้งแท้ๆเลยจ้ะ ต้มยำกุ้งแท้ๆเลย โอ้โหอร่อยมาก very good อร่อยมาก อร่อยจริงๆข้นมากโอ้โหร้อนอ่ะ อันนี้ เยิ้มๆเลยค่ะกุ้งแท้ๆเยิ้ม ในบนในขนมด้วยเอาไปทานกันเล่น ๆซอสครบvery good I want to try fried rice with shrimp ว้าว เลขที่เราจะเล่นนะเราจะเปลี่ยนทุกชั่วโมงนะครับชั่วโมงนี้เล่นด้วยนะจบ2 ทุ่มนะครับ very very good นะครับส่วนใครที่ขึ้นเลขด้วยนะครับตอนนี้นะช่วยกันจำด้วยนะครับ อร่อยมาก everything perfect ว่าสมาธิของเรามีจิตใจที่ไหน บุ๋มนะคะ ใครอยากมาทานกุ้งสดๆ ตัวใหญ่ๆ เนื้อเด้งๆ นะคะ มาที่บ้านกุ้งริมคลอง ร้านอยู่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะคะ Welcome to Thailand I hope you like my video today and please subscribe like and share and don't forget บ้านกุ้งริมคลอง it's very good and food is delicious thank you for watching my video ขอบคุณค่ะ bye bye see you next video